สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับผู้ไกด์การ reaction นะครับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องชอกระเชคู่กันนะครับผม EP ที่10แล้วนะครับผมEP แล้วนะให้ดูวิว100 ล้านนะครับผมที่สวิตเซอร์แลนด์นะแต่ตอนนี้คือเกลียดสวิตเซอร์แลนด์มากนะครับผมใครติดตามโซเชียลเนี่ยจะรู้ว่าตอนนี้พี่แฮมเกิดอุบัติเหตุนะครับผมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมแล้วตอนนี้คือแบบมือซนนะครับผมต้องใส่แบบเฟือกอ่อนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันอยู่ในโรงแรมก็เลยถอดออกมาเพื่อพักมือนะครับผมแล้วก็โดนขโมยเงินด้วยนะครับผมเงินหายไปนะครับแบบ1,000 กว่ายูโรเลยครับแบบว่าโหวุ่นวายมากชีวิตตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสแล้วนะครับย้ายอยู่ปารีสแล้วก็ถือว่าเที่ยวต่อให้สนุกละกันนะครับผมแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวตอนกลับจากทริปเนี่ยคงได้ทำรีวิวกันแน่นอนว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่น่ารักอย่างที่คิดนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยมา react ช็อกโกเชคู่กันก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมเมื่อตอนนี้เราสูญเสียเงินไปเนาะเราก็ต้องหาเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเรามีของดีๆมาแนะนำกันนะครับของดีๆของเราก็คือนี่ครับผมนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับผมก็ react กันนะครับผมหรือใครก็ได้นะช่วงนี้ก็หิวนะครับผมกลางดึกนะครับอยากหาอะไรรองท้องนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเรามาเที่ยวต่างประเทศด้วยตกดึกเนี่ยร้านรวงเขาปิดหมดนะครับผมแต่โชคดีมากที่เรามีตัวนี้มาครับผมคือเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผมพกมาด้วยนะครับผมสุดยอดมากเพราะว่าทำไมรู้ไหมฮะรู้สึกดีใจมากที่พกน้องมาด้วยนะครับผมทั้ง2รสเลยนะครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยพกติดตัวสะดวกมากๆครับผมสะดวกสุดๆน้ำหนักเบาแล้วก็กินแล้วก็อยู่ท้องนะครับผมเพราะว่าแท่งเล็กแค่นี้มีโปรตีนสูงถึง5 กรัมนะครับผมแถมให้พลังงานเพียง70 แคลอรี่เท่านั้นทานเวลาไหนไม่อ้วนแน่นอนนะครับผมโดยมาด้วยกัน2รสชาติก็คือกับเกเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผมรสช็อกโกแลตชิพนะครับผมพูดเลยว่านี่ทานแล้วชอบมากนะครับผมเพราะอันเล็กๆแค่นี้แต่มีช็อกชิพนะครับผมเต็มคำมากๆทานเพลินๆนะครับผมหมดไม่รู้ตัวแถมก็อยู่ท้องด้วยนะฮะส่วนอีกรสที่ชอบอยู่แล้วนะครับผมเป็นรสโปรดของพี่เลยก็คือเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสรสคุกกี้แอนด์ครีมครับผมเป็นรสใหม่นะครับผมที่โดนใจเต็มๆพูดเลยว่าให้ความรู้สึกนะครับผมทานคุกกี้กับไวท์ช็อกโกแลตแต่แคลอรี่นะครับผมแค่70 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองฟินสุดๆไปเลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับผมมาในราคาเพียง12 บาทต่อซองเท่านั้นอิ่มอร่อยนะครับผมพกพาง่ายโปรตีนสูงนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนไม่ควรพลาดนะครับผมแถมพิเศษสุดๆนะครับผมช่วงนี้นะครับเขามีของพรีเมียมคอลเลกชันเป็นหมอนรองคอพี่กล้องนะครับผมแล้วก็แก้วน้องสุดคิวนะครับผมรับซัมเมอร์ไปเลยนะครับผมเพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเกรเน่นะครับผมครบ300 บาทขึ้นไปนะครับรวมใบเสร็จจาก7-Eleven นะครับผมเว็บออนไลน์หรือ7 Delivery นะครับผมมาแลกได้ที่เพจเกรเน่นะครับผมใน Facebook ได้เลยนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับผมตรงคำบรรยายข้างใต้ได้เลย www.facebook.com/granesnack นะครับอย่าลืมนะครับผมเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผมใช้ชีวิตแบบพลัสครับกับกาโนล่าบาร์นะครับผมกินแล้วอร่อยมากๆนะครับผมกินแล้วดีอยู่ท้องด้วยนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป reaction กันนะครับผมกับชอกระเชคู่กัน EP ที่10 EP นี้กำลังเข้มข้นเลยเพราะว่า EP ก่อนที่เราดูไปเนี่ยโอ้โหเหมือนจะไม่ดราม่าซะงั้นนะครับผมปวดหัวมากนะครับผมตอนแรกคิดว่ามันจะแบบฟินสรุปดราม่าซะงั้นแต่สุดท้ายความรักเขายังประคองกันได้อยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ EP ที่10ซิว่าจะเป็นยังไงกันต่อ EP นี้มันจะฟินหรือมันจะเศร้าหรือมันจะแซดยังไงเดี๋ยวไปดูต่อกันครับผมเดี๋ยวไปดูกันกับ EP ที่10ชอกระเชคู่กัน A Boss and a Babe ครับไปเลยอย่าให้ใครมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราพังเลยนะครับอีเมลที่ส่งหลักฐานให้บริษัทนะครับเป็นอีเมลกลางของแผนกพวกคุณ ผมถามว่าใครเป็นคนทำผมผิดหวังในตัวคุณมากนะไอ้ไม่อยากเสียเขาไปไอ้รักเขาทูบโดนจับอยู่ที่สอนอว่าไงนะเฮ้ยงอนอยู่ซบไหลได้อย่างเดียวจ้ามีเธอนี่แหละดีบอสผมต้องทำยังไงบ้างวะทำยังไงทูบถึงจะได้ออกมาคุณใจเย็นก่อนนะตอนนี้คุณรีบไปหาน้องเถอะเดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยกับตำรวจก่อนบอสจะช่วยทูบได้ใช่ไหมครับครับแต่ตอนนี้ทุกคงตกใจแล้วกลัวมากคุณต้องตั้งสติเข้มแข็งแล้วก็เป็นเสาหลักให้น้องนะเก่งมากครับบอสรีบมานะครับชีวิตมีบอสก็มีหลายอย่างรวยก็รวยเส้นสายก็มีดีทุกอย่างใครโทรบอกอะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเกิดอะไรขึ้นกับมึงวะแล้วมึงมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยผมพูดไปพี่จะเชื่อปะผมพูดกับตำรวจเป็นร้อยรอบแล้วอะแต่ตำรวจพวกนั้นก็ไม่เชื่อผมเลยอะ
ถ้าผมพูดอีกรอบแล้วพี่ไม่เชื่อ ผมก็ขี้เกียจพูดแล้วนะ เป็นเด็กที่เล่นตัวอยู่เลยคนนี้ ไอ้ทูบกูพี่มึงนะเว้ยดูแต่ละอย่างที่ผมทำกับพี่ดิ ถ้าผมเป็นพี่อ่ะ ผมคงตัดน้องเร็วๆแบบนี้ออกจากชีวิตไปแล้วล่ะ ก็นั่นมันมึงไง ไม่ใช่กู กูอ่ะ ไม่มีทางตัดมึงออกจากชีวิตหรอกนะเว้ยไอ้ทูบ ที่ทำตัวเหมือนเด็กมีปัญหานะรู้เรื่องตัวเองทำไม่ดี ถูก นะ มึงจะบอกได้ยังว่ามึงมาอยู่ในนี้ได้ไง คือผมไม่ได้ทำไม่ได้เสพไม่ได้ขาย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะอยู่ตำรวจมันก็บุกเข้ามา แล้วไอ้บอลมันก็ยัดของใส่มือผมเลยอะพี่ ไอ้บอลเนาะ อ่ะ เมนูอะไรก็ได้ครับ ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับบอส ไอ้ทูบจะออกมาได้เมื่อไหร่อ่ะ คดีของทูบอ่ะ เป็นคดียาเสพติด ผมให้ทนายของบริษัทจัดการให้แล้ว เขายืนยันว่าประกันตัวได้ แต่มันก็ต้องใช้หลักทรัพย์มากพอสมควรนะ มากเท่าไหร่อ่ะครับ ผมจะมีปัญญาไหมอ่ะ เรื่องนั้นนะผมจัดการให้แล้ว แต่ที่จะบอกก็คือมันมีหลายขั้นตอนที่ต้องจัดการ ซึ่งทูบอ่ะ อาจจะได้ออกมาในวันพรุ่งนี้ คือไอ้ทูบต้องนอนคุกเหรอครับบอส ขนาดเงินประกันบอสยังจัดการให้ ผมขอโทษนะที่เอาทูบมาวันนี้ไม่ได้อะแต่เชครับ ที่ประกันตัวได้อะมันก็แค่ชั่วคราวนะ จนกว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องคุณได้อะทุกอย่างมันถึงจะจบ แต่ถ้ามันมีหลักฐานว่าทูบเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดจริงๆนะเขาต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ แต่ผมเชื่อไอ้ทูบนะครับบอส มันบอกว่ามันไม่ได้ทำอ่ะ ผมก็เชื่อคุณเหมือนกัน ขอโทษนะครับบอส ที่ทำให้บอสต้องมาวุ่นวายกับเรื่องพวกเนี้ย แต่ผมก็ไม่รู้แล้วจริงๆอะว่าตอนนี้ไม่มีบอสแล้ว ผมจะช่วยทูบยังไงอะขอบคุณนะครับ เรียกคะแนนไปอีก เรียกคะแนนไปอีก ไม่เป็นไรเลยครับ ผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่แล้ว ขอก่อนหน่อยดิ ที่พอจะทำให้เธอที่เป็นดาวบนฟ้าโน้มมาที่ฉันไม่ได้มีค่าพอ ไม่ต้องกลัวนะครับ จะรักกัน อีกเดี๋ยวทุกอย่างก็จบแล้ว ไปอยู่ตรงนั้น ผมจะอยู่ข้างๆคุณเอง ตัวเล็กๆอย่างฉันแค่แงมองตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มีค่าพอให้เธอรักกันก็ไปอยู่ตรงนั้นให้คนตัวเล็กๆอย่างฉันแงมมองก็พอ น้องโซ่กินเยอะๆนะ จะได้โตไว สำคัญคู่นี้อยู่นะ ๆ นี่ก็อยู่ หวานหวาน ไม่ใช่ พี่ไม่ได้หมายความว่าให้ตัวโตกว่านี้แล้ว แต่ว่าทำไมความน่ารักของน้องโซ่ขึ้นทุกวันเลยอ่ะ มันแบบโอ้ยใจมันสั่นนะครับ พี่เทียครับมึงเป็นงานหรอครับเดี๋ยวกูเนี่ยนะช่วยเอาตีนสำรวจให้มาครับ ไอ้เพื่อนจ๋าครับ ไม่เสือกสิครับ กูคุยกับน้องโซ่เนุ๊ก แต่ว่ากูก็อยู่ด้วยไง แต่ถ้าเฮียไม่พอใจอะครับ ประตูอยู่ด้านโน้นไปด่าร้านอื่นเลยครับ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นร้านของกูไงไอ้ห่า
พี่แจ็คแล้วพี่แหลมอะไม่ได้มาด้วยกันเหรอ มันไลน์มาเล่าบอกว่าปวดหัว ขอนอนอยู่ห้องเนี่ยเช้าเรา นี่มันยังไม่หายเฮอดีกว่าวะเตียเชิงไอ้แหลมชิบหายเลย เป็นเพราะมึงไงพี่แจ๊คไปขัดขวางความรักคนอื่นเขาระวังบาปกรรมจะตามทันนะมึงอะ พี่แจ็คเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ได้ไง ไอ้พี่แจ๊คกู มึงช่างมันเถอะ คือมีบาปกรรมไหนที่มันหนักกว่าที่กูเคยเจอเหรอวะหึกูของกูมันสุดแล้วนะเว้ย กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจพูดอะมึง มึงก็รู้ใช่ปะล่ะว่าปากกูแม่งหมาลงมาใจแหลมอะไอ้ปากไม่รักดีเอ้ย ช่างมันนะมึงอย่าคิดมากเลย ให้กูมูฟออนเถอะ ทำใจได้ก็ดีละ ดีใจกับมึงด้วย พวกกูอ่ะ เป็นห่วงมึงแทบตาย ขอบคุณนะเฮีย กูเข้าใจแหลมละเวลาโดนคนทำซึ้งใส่หน้ามันเป็นไง เลิกซึ้งกันเถอะครับ โซ่จะร้องไห้แล้ว โอ้โซ่ไม่เอาไม่เอา มาโอ้ไม่ลองนะครับ คนดีของพี่ไม่เอาครับพี่อยู่ข้างๆนะไม่เอา เก็บซึ้งไว้นิ่งปลาก็พอเนาะ ตลกมากโซ่หูมุกโซ่ เก็บซึ้งไม่นิ่งปลาจ้า ต้องขำให้หน่อย ต้องขำ เดี๋ยวพี่แจ๊ค ทำหน้าหมาเนี่ยคืนนี้ผมต้องนอนนี่ใช่ปะบอสช่วยเต็มที่แล้ววะแต่ประกันตัวมึงมันต้องใช้เงินน่ะแล้วก็เอกสารอีกหลายอย่างเลยทำไม่ทันวันนี้วะกูขอโทษนะเว้ย เฮ้ย แต่มึงไม่ต้องห่วงเว้ย ยังไงพรุ่งนี้มึงก็ได้ออก กูถามทนายแล้วยางมันอยู่ในมือผมนะพี่หลักฐานมันชัดขนาดเนี้ยประกันตัวไปก็ไม่รอดอยู่ดีปะมึงใจเย็นดีวะ ความจริงไงก็เป็นความจริงนะเว้ย มึงไม่ต้องกลัวนะไอ้ทูบยังไงกูก็จะอยู่กับมึงตรงนี้แหละ ไม่ว่าแม่งจะยากแค่ไหนอ่ะ กูกับบอสก็จะช่วยมึงให้ได้ เข้าใจไหม อายใจชิบหายเลยวะทั้งกับพี่ก็เจ้านายพี่อะเรื่องเนี้ย ถ้าพรุ่งนี้มึงออกไปได้นะ ถ้ามึงไม่ไปขอโทษบอสนะ กูเนี่ยจะต่อยมึงกรามหักเลย แล้วนี่ เขาไปไหนอะกลับแล้วเหรอออกไปหาอะไรให้มึงกินนี่แหละ โอ้โห บอส ดี แถวนี้ ทุ ไม่ ก ค่อย อ มี ย่าง ขายเลยครับ โอ้ ผมหาได้เท่านี้อะบอสครับบอสกลับก่อนก็ได้นะครับ คือผมไม่ค่อยสบายใจเลยอะที่เห็นบอสมานั่งแบบเนี้ยทำไมอะครับ ก็ที่นี่มันไม่ดีอะบอส ถ้าคุณอยู่ได้ ผมก็อยู่ได้ ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ แต่บอสเป็นถึง CEO ของบริษัทใหญ่อ่ะ กินข้าวหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงอะทนายบอกแล้วว่าก็ออกมาได้ เธอกัน เราเรื่องหลักฐานนะครับบอส แฟนดีก็ เรา ดี ทำไงได้ นะ บ้างอะเราจับตัวไอ้บอลมาสารภาพได้ปะ เรื่องนั้นอะคุณไม่ต้องกังวลไปนะ ผมกับทนายกำลังจัดการให้อยู่ สบายใจได้ จะดราม่าทำไมวะ ผมขอโทษ ไม่รู้ว่าพูดตอนนี้พวกพี่จะเชื่อผมหรือเปล่า
หรืออาจจะคิดว่าผมแค่พูดเพื่ออยากออกจากที่นี่ แต่ผมขอโทษจริงๆ ตกลงนี่เป็นลูกเป็นน้องหรือเป็นอะไรกันแน่เนี่ยงงหมดแล้ว ผมขอโทษ ผมทำให้พี่เหนื่อยมากเลยใช่ไหม กูกับบอสอะไม่เคยโกรธอะไรมึงเลยนะเว้ย มึงน้องกูอะยังไงมึงก็เป็นน้องกูนะเว้ยทูกถึงมึงจะปากหมาทำตัวเฮี้ยแค่ไหนอะมึงก็เป็นน้องกูนะเว้ย มึงเข้าใจใช่ไหม โอ้ยสภาพดูไม่ได้เลยว่ะ เลิกร้องไห้เป็นเด็ก3 ขวบได้ปะกระจอกว่ะ ไม่ดูหน้าตัวเองเลยเนาะ ผมกระจอกพี่กระจอกงั้นแหละ มึงอะกระจอกกับกูอีก เด็กๆรถล้มไม่เห็นร้องไห้อย่างนี้เลยพี่แหละกระจอกกว่าขี้มูกไหลมาแล้วเนี่ยขี้มูกมึงอะติดเสื้อกูหมดแล้วเนี่ย กลับไปกูต้องไปซักแล้วเนี่ย กินข้าวได้แล้วครับ ไม่ต้องทะเลาะกัน เสียงดังกว่านี้ตำรวจมาไล่นะ กินเยอะๆเลยมึงอะพรุ่งนี้จะได้มีแรงบอส กลับกันไหมครับ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาใหม่ เฮ้ยบอสกลับก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมกะว่า จะอยู่เป็นเพื่อนให้ทูบมันอะ แล้วคุณจะอยู่ยังไงอ่ะ ข้างในมันอยู่ไม่ได้นะ ก็ นอนตรงนี้แหละครับบอส เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เช้าแล้ว ผมไม่อยากให้มันมองมาแล้ว ไม่เจอใครอะครับบอส โอ้โห อย่างน้อยให้มันเป็นผม มันก็น่าจะอุ่นใจขึ้นอะ ใจพี่ บอส พรุ่งนี้ผมขอลางานนะ เดี๋ยวถ้าพี่แจ็คถามอะก็บอกว่า ผมไม่สบายนะ เอ้าแล้วทำไมคุณไม่บอกพวกพี่ๆคุณล่ะ ผมไม่อยากให้วุ่นวายอะครับบอส อีกอย่าง ไอ้ทูบก็คงไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันติดคุกอะถึงมันจะไม่ผิดก็เหอะ แต่ผมว่าเรื่องพวกเนี้ย คนยิ่งรู้น้อยยิ่งดีไม่ใช่เหรอครับบอส ครับ ฮัลโหลครับคุณหน่อย ผมขอโทษที่โทรมาตอนกลางคืนนะครับ ประชุมพรุ่งนี้ผมคงไม่ได้เข้าแล้วแหละ พอดีผมมีปัญหาที่โรงแรมนิดหน่อยนะ แล้วก็ออฟฟิศก็คงไม่ได้เข้าด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้โห คนมันเป็น เฮ้ย บอสเนาะ นี่บอส ทำทุ ทำ ก อะไร อย่าง เนี่ย คุณไม่เข้าใจเหรอ ก็อยู่เป็นเพื่อนคุณไง เอ้า นั่งตากยุงทั้งคืนอะมันไม่ตลกนะบอส ผมขำตอนไหนอะ ยังจะมีเวลามาเล่นมุกอีก กลับไปก่อนไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ไม่เอาอ่ะ แป๊บเดียวก็เช้าแล้วไม่ใช่เหรอ รู้ แต่มันลำบากนะบอส คุณอยู่ได้ ผมก็อยู่ได้ ดื้อจังวะ เจ้านายบริษัทเนี่ย ฮะ ดื้อให้กับบางคนเท่านั้นแหละครับ แล้วทำไมคนที่โชคร้ายคนนั้นน่ะ ต้องเป็นผมด้วยอ่ะ ฮะ สงสัยเป็นผมลิขิตมั้ง ผมที่เขียนว่าเวลคัมอะนะ มุกนี้คุณเล่นไปแล้วอ่ะ มีมุกอื่นอีกปะ ทดสอบความจำไปเฉยหรอก นึกว่าแก่แล้วสมองจะไม่ดี ถึงเราจะอายุห่างกันไม่กี่ปีนะครับ แต่เลิกเล่นมุกแบบนี้เถอะ มันอ่อนวัยนะ แต่บอสหน้านำไปแล้วอะดิ เช โอ้ยล้อเล่นน่ะทำเป็นเข้มไปได้ เรามาหาอะไรเล่นฆ่าเวลากันไหม เช่น เช่นเกมสารภาพความจริง อย่างนี้ไม่น่านะ อย่างนี้ไม่น่าเล่นละ เห็นคุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกผมเหรอ ค่ะ ว่ามาครับ คือหลักฐานแฉคุณทาม จริงๆแล้ว อิงเป็นคนทำเองค่ะ น้องเชบังเอิญมาเห็นอีเมลของอิง แล้วน้องก็ยอมรับผิดแทนอิง อิงจะมาสารภาพกับบอส แต่น้องเชก็ห้ามไว้ บอกว่าให้บอสเข้าใจแบบนี้ไปดีแล้ว เขาพูดแบบนั้นเหรอครับ ค่ะ แต่อิงไม่สบายใจเลยที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ อิงไม่อยากให้คนมองว่าน้องเชเป็นคนผิด โดยเฉพาะบอส ขอบคุณนะครับที่ยอมบอกผมอะ บอสจะไล่อิงออกหรือหักเงินเดือนอิงก็ได้นะคะ อิงสำนึกผิดจริง ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ ผ
ผมไม่รู้ว่าเชมีเหตุผลอะไรบ้างอะที่ตัดสินใจทำแบบนี้อะแต่หนึ่งในนั้นนะเขาอยากปกป้องคุณนะ แต่บอสคะ ผมไม่มีทางทำลายความตั้งใจของเขาหรอกนะครับ คุณสบายใจได้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมบอกความจริงให้ผมฟัง เห็นไหมคนมันเป็นแฟนนะอะไรมันก็ดีไปหมด นี่บอสรู้หมดเลยเหรอ ครับ แล้วไอ้เมื่อคืนที่บอกไทม์สำคัญอย่างงู้นอย่างนี้คืออะไรอ่ะ ผมแค่อยากได้ยินความจริงจากคุณอะ ฝันเถอะ ผมแค่อยากให้คุณสารภาพความจริงกับผม แล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่าคุณน่ะจะโกหกไปถึงเมื่อไหร่ โคตรร้าย แล้วคุณมีอะไรที่จะสารภาพผมอีกไหม ผมเคยทำกาแฟบอส6อ่ะ แล้วก็เอากาแฟแบบซองแบบ3-in-1ให้บอสกินนะโคตรอร่อยเลยป่ะ ตัวแสบ ง่วงแล้วอะบอส ถ้านอนตรงเนี้ยตำรวจจะเหยียบป่ะ พี่ที่นอนยังครับ ยังครับ งั้นโซ่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอะ ถามเลย ถ้าการแข่งครั้งเนี้ย ทีมเราแพ้อะพี่ทีจะเสียใจไหม ถ้าถามว่าเสียใจไหมหรอ มันก็ต้องเสียใจอยู่แล้วอะแต่ว่าพี่อะจะไม่เป็นบ้าเหมือนครั้งที่แล้วนะ สัญญา ไม่ต้องห่วงเลย ครับ โซ่อะไม่อยากให้พี่ทีโทษตัวเอง พวกเราทีมเดียวกัน ถ้าจะผิดอะก็ผิดเท่ากันหมดโอเคไหม รู้แล้วครับ แล้วทำไมอยู่ๆต้องถามคำถามนี้อ่ะ เขาเป็นห่วงครับ พอรักครับ เขารักเหมือนกันครับ เอาแบบมาขั้นเวลา นอนข้างป้อมตำรวจในรถหรู เอาเข้าไป สบายกว่านอนตรงบันไดหลายเท่าเลยเนาะ ถ้าตื่นมาอาจจะแสบตาหน่อยนะครับ ครั้งที่แล้วนอนริมทะเล ครั้งนี้นอนหน้าโรงพัก โคตรประสบการณ์เลยแหละเอ้ย เชครับ ครับ ผมยังไม่ได้ขอโทษคุณเลยอะ ขอโทษเรื่องอะไรครับ ก็เรื่องที่ผมตวาดใส่คุณในห้องประชุมอะทามันเป็นเพื่อนคนเดียวของผม ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็พังอะ เรื่องนั้นผมเข้าใจครับบอส บอสเคยเล่าให้ผมฟังแล้ว พอรู้ว่าคุณเป็นคนทำอะผมเลยเสียใจมากเพราะคิดว่าคุณคือคนที่เข้าใจผมมากที่สุดอะ แต่ผมก็ขอโทษเหมือนกันนะครับที่โกหกบอสอะถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะ นี่คุณจะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเพื่อห่างกับผมเหรอฮะ ก็ประมาณนั้นแหละครับแต่ไม่ทำแล้ว โคตรเหนื่อย เช คุณอย่าหายไปไหนอีกเลยนะ ชีวิตที่ไม่มีคุณนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง รู้น่าก็คงเหมือนหมาที่โดนเจ้าของปล่อยทิ้งไว้ข้างทางแล้วมั้งเนอะ ครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ อ
นอนกันเถอะบอส อยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆแล้วอะไอ้ทูบจะได้ออกมาสักที ไอ้ทูบมึงอยู่ไหน ไอ้เด็กเปรตออกมานี่ ไอ้ทูบ เชี่ย โอ้ย เกิ พ่ ด อ อะไร แม่ ขึ้น มาอีก แม่ทูบกับพ่อเลี้ยงมาที่นี่อะบอส ผมว่าเรารีบไปกันเถอะ เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เลยอะ มึงทำให้กูอับอายขายขี้หน้า ชาวบ้านก็รู้กันหมดแล้วว่าลูกบ้านเนี้ยมันขี้คุก คุณครับ กรุณาอยู่ในความสงบด้วยนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ราชการ ใครลูกมึงวะ พี่ใจเย็นก่อน เดี๋ยวถามลูกมันก่อนมันเกิดอะไรขึ้น เย็นงั้นเหรอ มึงดูลูกมึงสิ มันทำอะไรลงไป ญาติ เนี่ย ผู้ต้องหาครับ ผมว่าเชิญออกไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกก่อนจะดีกว่านะครับ เกิดอะไรขึ้นครับแม่ เพราะมึงใช่ไหม ที่ทำให้ทูบมันเสียคนเนี่ยฮะนี่ทำอะไรเนี่ยพวกมึงจะรุมกูเหรอตำรวจครับจับมาเลยครับ มันจะทำร้ายผมตำรวจอย่าคิดว่ากูมานี่เพื่อช่วยมึงนะ กูมาสมน้ำหน้ามึงไอ้เด็กเปรตสักวันมึงต้องตายในคุกนี่แหละ ใครยังแน่ต้องตายในคุก โอ้ยมีพ่อเลี้ยงที่ไม่ดีด้วย ทูบพูดอะไรของมึงเนี่ย คนที่ข่มขืนพี่กูจนฆ่าตัวตายอ่ะ มันนะหากที่ต้องตายในคุก ฮะ พี่เชพี่หาคำตอบมาตลอดใช่ปะว่าทำไมพี่เทียนถึงฆ่าตัวตายเพราะมันไง ไอสารเลวนั่นเป็นคนทำเพราะมันไงสารเลวนั่นเป็นคนทำมันไง พี่หาคำตอบมาตลอดใช่ปะ แล้วแม่ก็รู้แล้วแม่ก็ปกป้อง เชคิดว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรหรอ เพื่อมีความสุขมั้ง แล้วถ้าไม่มีทางมีความสุขอะเขาสามารถตายได้ปะ เฮ้ยเทียน เป็นไรหรือเปล่าอะทำไมถามแบบนี้อะ เปล่าอะพอดีเราเห็นข่าวคนฆ่าตัวตายบ่อยก็เลย อยากรู้ เราว่าทุกคนก็คงมีเหตุผลของตัวเองแหละ นั่นสิสำหรับบางคนเนี่ย การที่จะมีความสุขเนี่ย คงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต เพราะเขาแค่ต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ความทรมาน แค่นั้นคงพอมั้ง ทำไมมันถึงไม่ยอมบอกกูวะทูบผมแค่อยากปกป้องพี่เทียนอะไม่อยากให้ใครมาสมเพศว่าโดนพ่อเลี้ยงโดนข่มขืนซ้ำๆต้องฆ่าตัวตาย ข่มขืนซ้ำๆเหรอ3 ปี3 ปีที่พี่เทียนทนอยู่กับเหตุการณ์นั้น ผมพยายามบอกให้เขาบอกพี่ หรือบอกใครก็ได้ช่วยเราได้แต่เขาก็ไม่ยอมบอกทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ ผมขอโทษนะพี่ ที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าพี่เป็นคนทำอะตรงนี้ผมก็รู้อยู่แก่ใจ แต่พี่เทียนเขาขอไว้อะเขาไม่อยากให้พี่รู้เรื่องนี้ เขากลัวพี่จะรังเกียจ ที่เขาไม่รับรักพี่อะไม่ใช่เขาไม่รักพี่นะ แต่เขารู้สึกว่าตัวเองสกปรกไม่คู่ควรกับพี่ ผมว่าวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันมากแล้วนะครับ เราแยกย้ายกันไปพักผ่อนดีกว่า ทูบเดี๋ยวพี่เอาชุดให้เปลี่ยนนะ แต่ว่าคอนโดพี่มันมีห้องนอนแค่ห้องเดียวนอนโซฟาได้ครับไม่เป็นไร ถ้างั้นรีบไปพักผ่อนดีกว่านะครับ ด้านโน้นมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ครับ เช เราไปอาบน้ำแล้วนอนกันดีกว่านะครับ พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่ รอมันเข้าคุกได้ไหมครับบอส เราจับมันเข้าคุกได้ไหมอะเรื่องนี้ผมต้องปรึกษาทนายอีกที แต่ผมพูดตรงๆนะ เหตุการณ์มันผ่านไปนานมากแล้วอะครับ หลักฐานต่างๆมันก็หายไปกับร่างของเทียน แล้วถ้าเรามีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ เราจะมันเข้าคุกได้ไหม แล้วพยานเห็นเหตุการณ์เป็นยังไงอะยากเหมือนกันนะ ไม่มีหลักฐานที่เป็นภาพ นี่เราไม่ได้นอนกันมาเกิน24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะสงสารเทียนเรื่องไหนก่อนดีครับบอส เรื่อง
รื่องที่โดนพ่อเลี้ยงข่มขืน หรือเรื่องที่แม่แท้ๆรู้ว่าลูกสาวตัวเองโดนข่มขืน แต่ก็ปิดหูปิดตาทำเป็นมองไม่เห็นล่ะ เรื่องหลังเครียดสุด ป่านนี้เทียนคงไปเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น หรือไม่ก็กลายเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรทำตอนเนี้ยไม่ใช่มานั่งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก แต่คือการทวงความยุติธรรมให้เทียน และจับคนผิดมาลงโทษ ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้นะครับ ผมทำแน่ครับบอส เก่งมากครับ ไม่ได้เก่งอะไรเลยครับบอส บอสนั่นแหละครับที่เก่ง ถ้าไม่ได้บอสอ่ะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าไอ้ทูบจะได้ออกมาเมื่อไหร่ ตัวผมเองก็คงทำอะไรไปไม่ได้มากกว่า นั่งอยู่กับมันที่สอนอครับ ขอบคุณนะครับบอส ที่ไม่ทิ้งผมอ่ะ อันนั้นพักผ่อนนะครับบ่ะ นอนไม่หลับเหรอครับ หรือว่าโซฟาไม่สบาย เข้าไปนอนในห้องด้วยกันไหม ไม่เป็นไรครับ แล้วพี่ออกมาทำอะไร พี่อยู่น้ำน่ะ พี่เชนอนแล้วเหรอ หลับไปแล้วเหรอครับ ขึ้นเตียงไปก็หลับเลยอะสงสัยคงเพลียมาก ไม่ได้อยู่น้ำหรอกต้องการมาคุย ผมขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีใส่ พี่คุณน่ะเขาขอโทษแทนคุณไปหมดแล้วล่ะครับ ผมไม่ถือสาหรอก ก็แค่คิดแบบเด็กๆอะกลัวพี่เชจะเลิกรักพี่เทียน กลัวพี่เทียนจะถูกลืม ไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ เชไม่เคยลืมเทียน เธอจะอยู่ในใจเชตลอดไป ถ้าพี่เทียนอยู่ในใจพี่เชแล้วพี่อะคือใคร เป็นอนาคต พี่เหรอ ถ้าเขาอนุญาตอะก็คงเป็นปัจจุบัน หรือไม่ก็อนาคตมั้ง ไม่รู้สิ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา เรียนรู้ไปเรื่อย ผมขอบคุณพี่มากนะที่พี่ช่วยผมอะถึงพี่จะช่วยผมกับพี่เชอะแต่ขอบคุณมากจริง ๆ พี่ยินดี ไปไหนมาครับ ไปกินน้ำนะครับ แล้วให้ทูบนอนได้ไหมอะ สบายครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ วันนี้นะครับที่เรามาประชุมกันเนี่ย เพราะว่ามิชชั่น 7 ของเรานะครับ มีปัญหาครับผม ไม่ผ่าน QA นะครับ QA ตีงานกลับมานะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาติดบั๊กครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย ก็รู้ตัวนะว่าหล่ออะแต่ไม่ต้องมองขนาดนี้เลย มึงหายไปไหนมา ป่วยอ่ะ ป่วย น้องเชป่วยเป็นไรคะ กุ้งยิงครับ กุ้งยิง ครั้งนี้กุ้งยิงขึ้นที่ไหนอีกล่ะน้องเช ที่
ขี้จมูกบังคับพี่อิง ไปดีกว่า มุกเก่าสอนน้องบ้างนะว่า มันมีอีกหลายโลกเลย เปลี่ยนโลกบ้าง มันโป๊ะ ฮะนั่นมึงบอกกู กูไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่นี่หว่า ไอ้ทูบติดคุกอะเรื่องใหญ่อยู่แล้วเว้ยมันเอาอะไรมาเล็กวะ เออมาจัดการได้แล้วนี่ไง ไม่ได้บอสมาช่วยอ่ะ ก็คงรบกวนมึงแหละพี่ แล้วนี่บอกว่าเสียค่าประกันไปเท่าไหร่ 500,000อ่ะเบาๆดิวะคนมองหมดแล้วเนี่ย โอ้แสงไอ้ทูบที่มันโคตรสร้างเรื่องเลย แล้วมึงอะขายเงินที่ไหนคืนบอส เอาตัวไป บอ คื ส น เขาบอกไม่รีบอ่ะ คดีจบไปทูบไม่ผิด ก็คงได้เงินคืนนะมั้ง แต่ว่าจะจบอะมันเป็นปีๆเลยนะเว้ย กูขอเขาผ่อนเขาก็ไม่ยอมอ่ะ ไม่รู้จะทำไงวะ เอาตัวเขาแรก เลยทูบเป็นไงบ้างอะ กูไปส่งมันที่หอเมื่อเช้าอ่ะ แม่งรู้สึกผิดจนกูรู้สึกผิดไปด้วยเลย แต่ว่ามันไม่ทำจริงใช่ป่าวะ บอกกูงั้นนะ ก็ดี เด็กอวดเก่งใหญ่ทูบอะเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปว่ามันคงหมดความมั่นใจน่าดูอีก ลดอีโก้บ้างก็ดี กูเหนื่อยที่จะง้างปากเวลาจะคุยกับแม่งแต่ละทีเนี่ย เหมือนที่กูเหนื่อยกับมึงเลย ว่าไงเจ๊ เกิดเรื่องใหญ่แล้วแจ๊ค ฮะ ทายาทเจ้าของธุรกิจโรงแรม เกี่ยวข้องคดีค้ายาเสพติด เอา นี่มันลูกบอสกับมึงนี่หว่าไอ้แหลม โดนข่าว โคมลอย ไม่ได้วะ แล้วเมื่อกี้คุณแม่บอสมา อยู่ในห้องบอสเอง ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ผมอธิบายได้ แต่ข่าวมันก็ออกไปแล้ว ถึงยังไงภาพลักษณ์ของเราก็เสียไปแล้ว แต่แม่ครับ ความจริงนั้นก็คือความจริงอะถ้าคนเขาเข้าใจผิดแล้วเขาแค่อธิบายอะ กัน คนในสังคมเนี่ยมันพร้อมที่จะเหยียบย่ำเรามากกว่าสร้างนะลูก แล้วผมทำอะไรได้บ้างอะ ลูกต้องเลิกยุ่งกับเด็กคนนั้น ผมทำแบบนั้นไม่ได้อะ พ่อให้แม่มาเจรจากับลูกเรื่องนี้ ถ้าลูกจบมันไม่ได้ ลูกรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอโทษที่เสียมารยาทที่ไม่ได้เคาะประตูก่อนนะครับ แต่เรื่องเนี้ย ผมปล่อยให้ใครเข้าใจผิดไม่ได้จริงๆครับ เช คุณออกไปก่อน บอสไม่ได้ผิดจริงๆนะครับ แต่ถ้าจะมีสิ่งที่ผิด ก็คือเธอ ก็คงจะมีแค่อย่างเดียว ผิดที่ได้มารู้จักกับคนอย่างเธอไง ออกไปจากชีวิตลูกชายฉัน อ๋อทำไมต้องมีแม่ นี่ อยู่ คือ ด้ วิ วย ธีเดียวที่คนไม่มีอะไรอย่างเธอ พอที่จะชดใช้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ อ่ะมาอุปสรรคอีกรอบหนึ่งมา แม่อีกแล้ว ทูบจบมาแม่ต่อ ครับ เอารับด้วย เขาไล่กูให้ออกไปจากชีวิตลูกชายเขาอะเพราะมันเป็นวิธีเดียวที่คนไม่มีอะไรอย่างกูอะพอจะชดใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นได้อะ อุ้ย พูดแรงไปปะวะ อืม พอมาคิดดีๆแม่งก็จริงนะเว้ย กูกับบอสแม่ง ไม่มีอะไรเหมาะสมกันสักอย่างอะ พี่แหลม ไม่วนมาเรื่องนี้สิครับ ก็มึงลองคิดดูดิ ทำไมต้องเปิดจอหลังเป็น ฐานะก็ต่างกันฟ้ากับเหว จุ่มดัง ข้า ด้วย งเดียวอะเช่าหอกูได้ครึ่งปีเลยมั้ง ห้องน้ำคอนโดเขาอะใหญ่กว่าห้องนอนกูอีกนะเว้ย ไหนจะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอีก ไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่าง ว่ามึงคิดมากเกินไปละมึงโทษตัวเองอยู่เนี่ย แล้วมีอะไรที่กูไม่ผิดบ้างอะครั้งแรกบอสก็เดือดร้อนเพราะกู ครั้งนี้บอสก็ต้องมาช่วยกู ก็มาเดือดร้อนอีกอะ แล้วมึงเคยถามเขายังอะว่าสิ่งที่เขาทำให้มึงอะเขาคิดว่ามันคือเรื่องเดือดร้อนจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาอะเต็มใจทำให้มึงวะ ฮะ ไม่รู้เลยว่ะ พี่แหลมใจเย็นไม่ต้องคิดมากนะครับ ทั้งทูบทั้งพี่แหลม แล้วก็บอสอะไม่มีใครผิดทั้งนั้น ม
ไม่สมควรมีใครมานั่งโทษตัวเองนะ ทุกปัญหา มีทางออกเสมอเว้ย เฮ้ย ไอ้แหลม มึงทำได้อยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวมึงกับบอสก็ผ่านมาได้เรื่องแค่เนี้ย อ้าวทำไมเสียงตำรวจมา อ๋อ ตกใจ มึงรับโทรศัพท์บอมหน่อยเถอะ โทรมาเป็น100 สายแล้วมั้ง เพิ่งเคลียร์เรื่องนั้นจบมาเจอเรื่องแม่ต่อโอ้ปวดหัว หาย จ ไปไหน ริ ของ งเขาเนี่ยทำไมไม่รับสายอะเช อืม กลับมาแล้วครับ ซื้อส้มตำเจ้าอร่อยมาฝากบอสด้วย อย่างนี้มันต้องโดน ผมนึกว่าคุณทำตามคำพูดของแม่ผมแล้วซะอีก โอ้คำพูดไหนอ่ะ แม่บอสพูดไปเยอะเลยอ่ะ เช สัญญากับผมนะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะสู้ไปด้วยกัน คำพูดโคตรเชยเลย เหมือนพระเอกละครตอนเย็นเลย เช สัญญากับผม สัญญา สัญญาว่าอะไร ก็สัญญาว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องพยายามมากแค่ไหน อดทนมากแค่ไหน ก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมาอยู่กับบอสไงครับ ผมรักคุณนะเช ฉันคงจะโชคดีเพราะใครเธอเป็นคนที่ใจพูดมาดีพอมีเธอแล้วได้ต่อจีมีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจ เธอเปรียบมันที่สา เฮ้ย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  ดูมีความ เฮ้ย ถ้าแม่รู้ แม่ตีตายแน่เลยเชย แม่เขาก็ตีเหมือนกันแหละ ไม่ได้แม่เราอย่างเดียว มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี รู้เรื่องอะไรเหรอครับ ก็แม่ให้หัวใจมาแค่ดวงเดียวอ่ะ ก็ดันไปให้เขาซะหมด นี่ คุณน้ำเน่าไม่ต่างจากผมเลยนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว500,000ชดใช้นี่แหละ ส่งตัวมา บอกแม่คุณด้วยนะครับ ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะดูแลให้อย่างดี เราก็ไปกับเขาไงเราก็ไปกับเขาไง อุ๊ยตายแล้วอุ๊ยตายแล้วตายแล้ว นี่คุณเริ่มก่อนเลยเหรอ ได้ปะล่ะ ว่ะเด็กมันสู้ นี่คือครั้งแรกนะ ไม่เคยเลยก่อนหนะเนี่ยถูกปะนี่ก็ได้เป็นครั้งแรกของเชด้วยอะเพราะก่อนอันนี้เขาชอบผู้หญิงใช่ไหม เชรักพี่ไหมอะ
แล้วที่ทำอยู่เนี่ย ดูไม่ออกแล้วครับ ก็อยากได้ยินจากปาก เดี๋ยวนี้จากปากก็ตอบด้วยปากไปเลย เชรักพี่กันนะครับ ฉันคงจะโชคดียิ่งกว่าใครเธอเป็นคนที่ใจปกติพอมี จริงๆเขาบอกให้มาเคลียร์กันเฉยๆไม่ใช่หรอ พี่ๆอ่ะ มีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจเธอเปรียบมันผิดสารธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใครไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละที่อบอุ่นเหมือนแส โอ้ งในยามเช้า ตายดูกันตอนนี้ตายกันหมดทุกคนจัว ยามที่ฉันร้อนใจกอดกันไว้ให้ไฟได้ดับลง แม้ท้องฟ้าบางวันนั้นมีเมฆมาบังแต่ตอนนี้มีเธอมาคอยนำทางเธอมีค่ากว่าสิ่งใดจะไม่ยอมเสียเธอไปเพราะเธอคนเดียวที่มีความหมายฉันคงจะโชคดีกว่าใครเธอเป็นคน ทำไมวันนี้ยอมเดินข้างผมล่ะครับ ก็บอสบอกเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าไม่มีเจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงาน มีแค่ผมกับได้เลยครับบอส หรือจะให้ผมเรียกคุณว่าเบฟดีล่ะ โอ้ยอะไรวะอีพีหน้าหวานหนักเลย แม่อยู่ไหนเนี่ย สากผมให้หน่อยดิ คุณคือความสุขของผมนะครับเช ความสุขที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน เชรักพี่กันนะครับ ฉันคงจะโชค นี่ตัดหล่อปะเนี่ย ตัดหล่อปะเนี่ย เฮ้ย ตัดหล่อปะเนี่ย ไม่ใช่แบบกลัวอยู่ดีไม่หวานนะ แล้วอยู่ดีแบบว่ามาทำมันแบบว่า มีอะไรกันก่อนที่จะจากไปอย่างนี้ไม่ได้นะ เอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวก่อนจะไปรีแคปกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับผมกับเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผม2 รสนะครับผมไว้เป็นเพื่อนๆนะครับผมเวลาหิวนะครับผมหรือเวลาเดินทางนะครับผมจะไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมมีด้วยกัน2 รสชาติก็คือช็อกโกแลตชิพนะครับผมแล้วก็คุกกี้แอนด์ครีมนะครับผมพูดเลยว่าอร่อยถูกปากแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไปลองกันได้นะครับผมเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผมราคาแค่212 บาทเท่านั้นนะครับผมถูกและอร่อยแบบนี้นะครับผมซื้อที่ 7-Eleven นะครับผมทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ plus นะครับผมกับเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสครับผมเดี๋ยวเรามารีแคปกันครับ EP นี้พูดเลยคือแบบหลายเรื่องมากนะเอาจริงๆมันมีหลายๆเรื่องที่อยู่ใน EP นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่คุณแม่มานะมีเรื่องของทูบมานะมันเป็นหลายๆประเด็นเดี๋ยวเราพูดไปทีละประเด็นละกันนะครับผมตอนแรกประเด็นมันคือเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยจริงๆเชเขาต้องการหาเหตุผลในการที่จะจากกับบอสไปถูกปะแต่สุดท้ายคือจากไม่ได้หรอกบอสเขาก็รักขนาดนี้แล้วเนาะเขาก็ทุ่มเทสุดฤทธิ์แต่มีประเด็นหนึ่งคือที่เขามาพูดความจริงกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอสรู้ความจริงอยู่แล้วนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชไม่ได้เป็นคนนะครับผมเอาเอกสารไปให้อีกบริษัทหนึ่งที่เหมือนกับว่าทำให้ตัวไทม์เขาถูกไล่ออกนะครับผมจริงๆเขาก็บอกว่าเขารับแทนอีกคนหนึ่งเขารู้ความจริงแล้วแต่การที่มันเป็นแบบนี้กันว่าถ้าสมมติว่าเราคิดกลับกันนะครับผมถ้าตัวละครไม่รู้ความจริงขึ้นมาเนี่ยตัวละครจะรู้สึกยังไงต่อไปที่เราเห็นมันหวานๆตั้งแต่ EP ก่อนถึง EP นี้เพราะว่าจริงๆแล้วตัวละครรู้ความจริงนะฮะเรากลับเข้าใจว่าตอนแรกเข้าใจว่าอย่าง EP ก่อนเนี่ยที่ตัวของบอสเริ่มดีขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าถึงจะแบบให้เกิดเรื่องแค่ไหนถึงจะให้เชทำอะไรก็ตามเนี่ยแต่บอสเขาก็ยังไงก็รู้สึกว่าให้อภัยได้อยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ายอมกลับมาคืนดีด้วยแต่จริงๆเนี่ยการที่ยอมกลับมาคืนดีด้วยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขารู้ความจริงแล้วนะครับผมมันทำให้ตัวละครของตัวบอสมันเริ่มมีมิติมากขึ้นตรงที่ว่าถ้าตั้งคำถามกลับไปว่าถ้าเขาไม่รู้ความจริงอ่ะแล้วสุดท้ายบอสเขาจะยอมที่จะคืนดีหรือยอมที่จะยอมเชเร็วกว่านี้ไหมหรือว่าเร็วเท่านี้ไหมอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ตัวละคร2ตัวต้องห่างกันกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ด้วยคำที่เรื่องแหละเนาะมันก็ไม่สามารถจะทำให้ตัวมันแบบมีความดราม่าอะไรขนาดนั้นได้เนาะที่โอ้โหต้องมาห่างกันต้องมานั่งเคลียร์กันมันก็ต้องมีความแบบว่าแฮปปี้นิดนึงเพราะฉะนั้นแฮปปี้นิดนึงก็คือเนี่ยแหละทางออกที่ดีที่สุดของตัวละครนั่นคือการที่ให้ตัวละครรู้ความจริงก่อนตัวละครมาเลยกลับมาคืนดีได้เร็วกว่านะครับผมแต่อย่างน้อยตัวละครเขาก็มีพาร์ทของการที่เขาได้เล่านะว่าต
ตัวเขาเองเนี่ยถึงเขารู้ความจริงขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ไล่น้องผู้หญิงคนนั้นออกนะแต่เขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาตั้งเชื่อในเจตนารมณ์ของตัวเชถึงไม่รู้หรอกว่าเชทำเป็นเพราะอะไรนะถึงไม่รู้ว่าเชเลือกที่จะทำแบบนี้เพราะอะไรแต่เขารู้ว่าเจตนารมณ์เชต้องการจะปกป้องเขาลูกน้องของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยที่จะไม่ไล่ออกแล้วก็ไม่เลือกที่จะลดเงินเดือนด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเสียเจตนารมณ์ของเชไปก็เป็นการบอกไกลๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอสเขาก็ค่อนข้างจะเอาใจเชอยู่แล้วแหละแล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อเชพอสมควรแล้วก็ถึงให้เชทำผิดเนี่ยบอสก็ยังเข้าข้างเชอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ถึงว่าเชปกในสิ่งที่เชต้องการบอสก็ยังทำตามเจตนารมณ์ของเชอยู่ก็ถือว่าจริงๆแล้วตัวบอสชอบเชมากพอสมควรแหละถึงถ้าไม่มีเรื่องผู้หญิงคนนี้มาสารภาพเนี่ยอย่างน้อยบอสเนี่ยก็ยังเข้าข้างเชอยู่ดีนะครับผมแต่อาจจะช้าหน่อยอาจจะไม่เร็วเท่านี้ก็ได้นะครับผมตรงนี้1ประเด็นที่เขาเปิดเอาไว้แล้วก็ปิดออกมาได้ในเวนี้นะครับผมทีนี้มาเรื่องทูบที่เขาบอกแล้วว่าทูบต้องเป็นดราม่าเนาะสุดท้ายโหดราม่าจริงว่ะตอนแรกคิดว่ามีแค่เรื่องทูบนะครับจะแบบว่าตอนแรกเราเคยพูดกันเนาะใน EP ก่อนๆว่าหรือจริงๆทูบเขาชอบพี่เชหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมจริงๆทูบเขาก็รู้ความจริงรู้ว่าทำไมเทียนถึงฆ่าตัวตายแต่เขาไม่เคยบอกนะครับผมเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะที่ไม่บอกเพราะว่าส่วนหนึ่งเขารู้สึกว่ากลัวว่าถ้าบอกความจริงไปแล้วเนี่ยตัวของเชจะรู้สึกไม่โอเคแล้วรู้สึกว่าเชจะมีปัญหาแล้วเขาก็ไม่อยากจะบอกความจริงที่ออกไปแล้วกลัวว่าพี่เทียนจะดูไม่ดีด้วยในสายตาคนอื่นนะครับผมเขาก็เลยเก็บความจริงนี้เอาไว้แต่พอเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกกลัวอะไรกลัวว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เทียนยังอยู่ในใจของพี่เชอยู่หรือเปล่าเพราะว่าการที่เขาไม่บอกความจริงพี่เชไปเนี่ยลึกๆเนี่ยเขาก็อยากหวังไว้นะว่าถึงพี่เทียนจากไปแล้วเนี่ยเทียนก็ยังอยู่ในใจของเชอยู่เพราะว่าเชก็รักพี่เทียนเนาะและเชก็ดูแลทูบเหมือนกับเป็นน้องชายคนหนึ่งแต่พอเขาวันนั้นที่เขาเห็นว่าเชเนี่ยกำลังจะไปชอบคนอื่นเขารู้สึกว่ามันกำลังสูญเสียความรักไปแล้วเขากำลังรู้สึกที่มันมากกว่านั้นคือทำไมเขาต้องโกรธขนาดนั้นเนี่ยตอนนั้นน่ะตอนที่เราเดากันว่าหรือเขารักกันหรือเปล่าหรือเขาชอบพี่เชหรือเปล่าไม่ใช่ที่เขาโกรธขนาดนั้นเพราะเขากลัวว่าถ้าพี่เชไปชอบบอสแล้วเนี่ยพี่เทียนจะอยู่ตรงจุดไหนในความทรงจำของพี่เชซึ่งเขาก็ได้มาเคลียร์กันกับบอสเนาะว่าพี่เทียนมันเป็นอดีตอย่างน้อยๆเนี่ยบอสขอเป็นปัจจุบันและอนาคตละกันนะครับผมเพราะฉะนั้นจะอยู่จุดไหนก็ยังมีพี่เทียนอยู่ในนั้นเสมอนะครับผมแล้วก็ได้มาเห็นความจริงถึงเนื้อแท้หรือใจจริงนะฮะหลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยถูกติดเข้าไปอยู่ในคุกเนาะด้วยเหตุการณ์ที่โดนยัดยามาถูกไหมครับแล้วทำให้ตัวของพี่เชเนี่ยก็ต้องเข้ามาช่วยแล้วก็ได้บอสเนี่ยเข้ามาร่วมช่วยด้วยนะครับผมหลักๆเนี่ยก็บอสแหละพูดเลยว่าถ้าไม่ได้บอสเนี่ยไม่รู้จะเอาตัวออกจากคุกยังไงนะครับผมพูดเลยว่าบอสเอกแล้วนี่ก็ดีไป8อย่างเนาะดูรวยก็รวยหน้าตาก็ดีนะครับผมโอ้โหฐานะก็มีคือมีทุกอย่างอะคืออารมณ์แบบเดือดร้อนไม่เป็นไรมีทางแก้นะครับผมรู้สึกว่าแบบมีทางออกสำหรับทุกเรื่องก็เลยถือว่าโชคดีที่ได้บอสเป็นแฟนมันก็เรื่องพยายามจะให้เห็นว่านี่ไงความโชคดีที่เชเจอความโชคดีที่ใครหลายคนก็ฝันถึงอะไรเงี้ยแต่เชนั้นได้สิ่งนี้มาอะไรเงี้ยซึ่งทูบก็ควรจะดีใจกับพี่เชเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าสุดท้ายเนี่ยตัวของบอสเองก็ช่วยทูบออกมาถูกปะก็เลยทำให้ตัวทูบรอดออกมาจากคุกได้ทำให้ทูบก็เห็นใจของบอสแล้วก็เห็นใจของพี่เชแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆตัวเองเป็นคนที่อีโก้สูงแล้วตัวเองเป็นคนทำอะไรผิดมาจริงๆเรื่องตรงนี้ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบนิดนึงเพราะว่ามีความเร่งๆหน่อยๆเพราะว่าความรู้สึกคือรู้สึกว่าตัวปมของตัวทูบมันถูกปูมันหนักมากรวมกับปมของเทียนอีกที่ฆ่าตัวตายเพราะว่าพ่อข่มขืนของประเด็นนี้เดี๋ยวค่อยพูดกันนะฮะรู้สึกว่าด้วยปมที่มันหนักมากๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกคือทำไมตัวทูบมันถูก drop ความดราม่าตรงนั้นไปด้วยความที่ถูกเร่งของจังหวะเรื่องนะครับผมรู้สึกว่าทูบมันคิดได้เร็วจังเลยทำไมทูบมันรู้สึกว่าคิดได้ง่ายจังเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆรู้สึกว่ามันควรจะมีอะไรที่มันดูหนักกว่านี้หรือถาโถมกว่านี้คือการที่แค่ติดคุกมันอาจจะแบบก็คือหนักแหละแต่คือมันด้วยความที่เรื่องด้วยนาทีของเรื่องหรือการเล่าเรื่องมันไม่ส่งให้รู้สึกว่าเรื่องที่ทูบเจอมันหนักนะครับผมถ้ารู้สึกว่าเราเห็นว่าทูบเจอมันหนักกว่านี้มันยังคงรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้หนักจริงว่ะมันควรจะรู้สึกว่าเข้าใจแล้วพอเรื่องที่มันเกิดเนี่ยทำไมมันถึงควรจะคิดได้สักทีว่าสิ่งที่มันทำมันไม่ดีแล้วทำไมมันถึงควรจะเข้าใจสักทีว่าที่บอสทำเนี่ยกับเชทำเนี่ยเพื่อเขาจริงๆมันขาดน้ำหนักตรงนั้นไปนิดนึงมันเหมือนเรื่องมันถูกเร่งนิดนึงนะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคครับผมก็ออกมาในแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้ตัวเรื่องของทูบมันก็จบไปในแบบที่แบบว่าควรจะเป็นนะครับผมว่าโอเคทูบเข้าใจและทูบก็รู้ว่าพี่เชเนี่ยรักเขาจริงๆเหมือนเป็นพี่ชายแท้ๆนะครับที่ดูแลเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีพี่เทียนอยู่ในหัวใจเสมอก็ถือว่าจบประเด็นทูบไปนะครับผมแล้วก็โชคดีที่ได้บอสเข้ามาช่วยไว้แต่เนาะบอสก็ได้เป็นคนแบบ
หนุ่มไฮโซมีชื่อเสียงนะครับผมก็เลยมีคนแอบถ่ายไปลงข่าวนะครับกลายเป็นหนุ่มโรงแรมชื่อดังนะครับผมมีความพัวพันกับค้ายาเสพติดแต่จากประสบการณ์ในปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นคนที่เป็นแบบว่าคนดังเซเลบหรือเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในแวดวงการบันเทิงหรือวงการอะไรอย่างเงี้ยปกติไม่ค่อยเป็นข่าวนะครับผมถึงเป็นข่าวก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเพราะเขาไม่ค่อยรู้กันหรอกครับว่าทายาทโรงแรมนี้เป็นใครหนูนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นอาจจะเป็นแค่ข่าวแค่1 วันแล้วก็จบไปสิ่งที่แม่พูดดูเหมือนโหจะเป็นแบบว่าเสียชื่อเสียงเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเป็นเหมือนกับแบบคนที่อยู่ในแวดวงสังคมอยู่แล้วคนให้ความสนใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยน่าสนใจข่าวพวกนี้จะเป็นข่าวที่ดีกว่านะครับผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเรื่องเขาบรรยายว่าตัวบอสเป็นแบบไหนเนาะแต่รู้สึกคือถ้าเป็นแค่นักธุรกิจทั่วไปแล้วไปพัวพันค้ายาเสพติดเนี่ยถ้าจะเป็นข่าวที่มาแค่1 วันแล้วก็หายไปนะครับผมไม่สนใจแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อชื่อเสียงบริษัทด้วยแต่ที่ส่งผลแน่ๆคือลูกน้องในองค์กรเพราะว่าเราจะเห็นว่าเจ้านายเราเนี่ยไปพัวพันคดีแบบนี้แล้วเราจะไว้ใจเจ้านายเราได้ไหมเจ้านายเราเป็นคนดีจริงไหมอันนี้มีผลนะครับผมเลยถามว่ามีผลไหมมีผลแหละแต่ไม่ใช่สิ่งที่แม่อ้างกับคนนอกแต่มันคือมีผลกับคนที่เป็นลูกน้องเราเองถ้าลูกน้องเราเห็นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เรื่องพวกเนี้ยเราเข้าใจกันได้ง่ายและมันก็ถ้าเป็นแบบอยู่ในวงใน internal นะครับผมเราสามารถที่จะอธิบายได้พูดให้มันเคลียร์ได้เปิดแถลงข่าวยังได้เลยเพื่อจะเซฟชื่อเสียงของตัวเองส่วนไอ้คนนอกที่ไม่รู้จักเราก็ปล่อยเขาไปเถอะไม่เกี่ยวกันนะครับผมมันจะไม่โหถึงขั้นขนาดว่ารู้จักว่ารู้เจ้าของโรงแรมนี้ไม่พัวพันค้ายาเสพติดแล้วจะไม่นอนโรงแรมก็ไม่ใช่คนจะนอนโรงแรมไม่ได้สนใจชื่อเสียงเจ้าของนะครับคนจะนอนโรงแรมสนใจว่าโรงแรมน่านอนหรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะเลยไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นที่แม่อ้างมาเป็นเหตุผลแหละคือแม่แค่รู้สึกว่าพอไปยุ่งกับอีเด็กคนเนี้ยมันก็เลยเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ตามมาซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับมันไม่สมพงกันเนาะเหมือนทำให้ลูกฉันแบบว่าเจอแต่เรื่องเลวๆเรื่องร้ายๆอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ลูกชนะออกมาจากคนนี้สักทีก็เลยหาว่าเป็นข้ออ้างในการที่จะให้ลูกต้องออกมาจากคนนี้ไม่งั้นเนี่ยเห็นมันเสียชื่อเสียงแล้วมันทำนู่นทำนี่แล้วควรจะออกมาสักทีแล้วก็ได้ทีนะครับเชเข้าไปในห้องแม่ก็เลยใส่เต็มไปเลยว่าเธอควรจะรู้นะว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรก็คือห่างจากลูกฉันไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการยื่นคำขาดที่แม่ค่อนข้างจะไม่ค่อยไว้หน้าเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีประเด็นเรื่องแม่เข้ามาใน EP ท้ายๆแบบนี้นะครับผมด้วยเรื่องที่มันมีโทนแฮปปี้แบบนี้ก็เลยกลัวว่า EP หน้าเนี่ยหรือจริงๆแล้วเช่มันกลับมาหาเนี่ยมันไม่แค่ต้องการแค่วันไนท์สแตนด์วะหรือจริงๆแล้วมันคือแบบว่ามาเพื่อแค่จะลาจากวะกลัวมากเลยแต่ก็คิดว่าคงไม่หรอกมา EP 11แล้วนะมันใกล้จบแล้วอาจจะมาแบบคืนดีจริงๆแหละแล้วก็น่าจะจับมือกันเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคแหละแล้วเดี๋ยวคงต้องมีการเคลียร์กับแม่ใน EP หน้าแหละว่าตกลงแล้ว2คนคือยังไงแล้วบอสจะทำยังไงให้มันชัดเจนขึ้นแล้วบอสจะทำแบบไหนว่าให้แม่เห็นว่าเขายังเลือกที่จะคบกับน้องคนนี้ว่าน้องคนนี้คือความสุขของเขาความสุขจริงแหละชอบโมเมนต์ของการที่แบบบอกรักกันแล้วก็ตอบด้วยอยากได้ยินเสียงจากคุณไม่ตอบจูบก่อนตอบด้วยปากไงแล้วค่อยบอกว่าผมรักบอสนะครับคือแบบมันจะอะไรกันหนาคือแบบนั้นคือแบบว่าเนาะคือมันชอบความที่แบบว่ามันมีลูกเล่นของคำแล้วแม้ถึงมุกมันจะดูแป๊กๆมุกมันจะเก่าๆแต่มันพอดู2คนที่มันเล่นแล้วมันมีเสน่ห์ดีถือว่า2คนนี้เล่นได้ดีขึ้นเยอะมากนะเทียบกับอองชองเตเนาะแล้วพอมาเจอในนี้คือแบบโอ้โหยิ่งเป็นฉากเลิฟซีนมันคือแบบมันมาแบบเบาๆแต่มันดูละมุนมันดูดีอะไรเงี้ยแล้วมันดูแบบมันดูเรียลมันดูแบบน้องเก่งว่ะน้องทำถึงว่ะน้องใช้ได้ว่ะขนาดที่แบบว่าได้ไม่บอกว่าแบบผมมันต้องแบบจัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะแค่มันแบบมาแบบเบาๆแต่แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันผ่านแล้วดูแล้วมันเข้าใจของความรู้สึกว่าตัวละครมันรักกันแค่ไหนอะไรเงี้ยด้วยคำพูดที่มันดูอ่อนละมุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วชอบความที่แบบบอสก็โอ้โหแสนดีดูทุกอย่างพูดแหละก็มีเงินเราก็ทำทุกอย่างแถมว่ามีรถนะคะให้นอนในรถแต่ก็เข้าใจนะถึงให้คนมีเงินบางคนก็ไม่ทำแบบนี้นะครับคนมีเงินบางคนก็ไม่ทำแบบนิสัยดีแบบนี้เหมือนตัวละครที่เป็นพระเอกแบบนี้นะฮะคนมีเงินบางคนต้องทำเหมือนกับที่ตัวของเชคิดแหละว่าบอสจะมานอนทำไมตรงนี้กับไปนอนที่คอนโดเถิดเดี๋ยวมานอนตรงนี้ตากลมตากยุงทำไมอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ทำให้เห็นว่าจริงๆบอสเขาจริงใจแค่ไหนนะครับผมแล้วบอสเขาดูแลดีด้วยนะดูแลมากๆอะไรเงี้ยขนาดจนเชก็งงเหมือนกันแหละว่าโอ้โหบอสทำขนาดนี้ได้เลยเหรอแล้วเขาเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างด้วยเขาใส่ใจคนรอบข้างเชด้วยเขาสูว่าโหนี่คือวิธีการเข้าหาแบบสุดๆคือแค่ขนาดนี้แล้วนะถ้าเชไม่รักบอสนี่ก็คือแบบเธอจะไปหาใครดีเท่านี้ในชีวิตเธออีกพูดเลยตรงๆไม่มีแล้วคือคนดีขนาดนี้มาชอบเธอเนี่ยคือมันจะมีประโยชน์ที่บอกว่าเราไม่ชอบคนดีเนาะเราชอบคนที่เราชอบถึงให้ดีขนาดนี้เราก็ชอบไม่ได้แต่ถ้าเขาดีขนาดนี้แล้วถ้ายังไม่ชอบอีกเธอ
ปล่อยให้คนอื่นไปเถอะเธอกำลังจะเสียอะไรนะของมีค่านะที่เขาจะปล่อยทิ้งไปอ่ะไม่ควรเนาะถ้าเป็นใครเจอแบบโมเมนต์แบบนี้นะควรเก็บเขาไว้นะครับผมเก็บเขาไว้ให้ดีเลยนะครับผมไม่ควรจะปล่อยไปเลยเด็ดขาดนะฮะหายากนะครับพรีเมียมแบบนี้ทีนี้พูดถึงเรื่องของการที่ว่าเรายังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอยู่ดีว่าเรื่องมาถึงจุดของการที่แบบเลิฟซีนแบบนี้นะครับผมเพราะว่าตัวละครของตัวเชเองเพิ่งจบเรื่องของเทียนมาและอย่างหนึ่งคือตัวเชก็เคยชอบผู้หญิงมาก่อนแต่รู้สึกว่าถึงเขาชอบผู้หญิงมาก่อนเขาไม่ได้รับรักกับเทียนเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้แฟนกันเขาก็คงจะรู้สึกไม่ได้มีโมเมนต์ของการเป็นแฟนกับผู้หญิงจริงๆจังๆแล้วก็เพิ่งมารู้สึกรักในตัวบอสด้วยแล้วก็ยกทั้งใจให้บอสไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะการมีอะไรครั้งนี้คือครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับผมแล้วก็รวมถึงว่าเป็นครั้งแรกกับน้องผู้แบบกับผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันคงจะแบบประดักประเดิดนิดนึงแหละแต่เขารู้สึกว่าเขาต้องมาด้วยความที่เต็มใจมากคือวิเคราะห์ไปถึงตัวละครคือถ้าตัวละครมันแบบไม่รักจริงๆไม่เต็มใจจริงๆมันคงไม่มาถึงจุดนี้แน่นอนแสดงว่าตัวละครตอนนี้คือต้องรักมากๆก็เลยคิดว่ายังไงเขาก็น่าจะแบบจับมือแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่ยอมถึงขั้นนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเขายอมถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยแล้วเขายังจะทิ้งบอสไปอีกเนี่ยมันจะทำให้บอสตกเหวเลยนะตกดิ่งเลยนะไม่รู้แบบขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรเนาะทีนี้แล้วก็จะมีการแทรกประเด็นของตัวทีกับโซ่นิดหน่อยนะครับผมน่ารัก2คนนี้มาเหมือนกับว่ามาเบาๆนะครับผมแล้วก็มีการเกิดเวลาถ้าแพ้ครั้งนี้จะเป็นยังไงคิดว่าครั้งนี้คงต้องแพ้อีกรอบแน่ๆนะครับผมส่วนเรื่องเกมมีการพูดเรื่องเกมนิดหน่อยนะครับผมว่าตกลงเกมใหม่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยว EP 11-12เดี๋ยวคงขมวดเรื่องนี้แหละทั้งการแข่งเกมนะครับผมการออกเกมใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันคงต้องพูดถึงเรื่องออฟฟิศบ้างไม่ใช่พูดถึงเรื่องความรักของ2คนตลอดเวลากับเรื่องของเชซะส่วนใหญ่นะครับผมยังไม่ค่อยเห็นเรื่องออฟฟิศเลยว่าออฟฟิศพาร์ทเขาเป็นยังไงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัวเชกำลังจะจบฝึกแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูตรงนั้นอีกละกันนะครับผมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกับ EP หน้าเนาะ EP ที่11ของชอกเชคู่กันบอสแอนด์เบฟครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยละกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไปด้วยกับเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผม2รสชาตินะครับผมช็อกโกแลตชิพและคุกกี้แอนด์ครีมนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมในอ้อมอกอ้อมใจแค่212 บาทเท่านั้นซื้อที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมให้การสนับสนุนตลอดมานะครับผมแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งที่ไม่ทิ้งกันเนาะคลิปหายไปหลายวันเลยนะครับอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับผมแล้วก็บอกไปแจ้งไปแล้วว่าแบบบาดเจ็บนิดหน่อยคลิปจะมาช้าครับเรื่องอื่นๆอาจจะมาช้ากว่านี้นิดนึงนะขอโทษด้วยละกันนะครับผมอาจจะต้องกลับไปเมืองไทยเลยละอัดทีเดียวนะครับผมอาจจะไม่ได้อัดที่นี่แล้วนะครับผมก็ขอโทษจริงๆที่มาช้าในหลายๆคลิปนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับนี่บ๊ายบายครับบ๊ายบาย